เล่ห์จราชนตอนที่ 32รายงานครับจับได้หนึ่งที่เหลือตายหมดฝ่ายดาวบาดเจ็บหนึ่งสาหัส3ตาย2ได้ให้ทุกคนมาลงตัวกัน ครับ ลิงหานล่ะ คุณไม่ไปจับเขาแล้วมาทำไม ผมเป็นห่วงคุณ คุณแปลกไป เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันต้องผิง เก็บกวาดที่เกิดเหตุ ค่ะ คุณตามผมมา ผมไม่ได้จะคุยด้วย หัวหน้าคิดไม่ผิด เขามาจริง ลงมือเฮ้ยตามไปอย่าให้ลิงหาหนีไป ตามยิวเฉาดูรถบรรทุกคันเมื่อกี้ ไม่ว่าจะทำยังไง จะเป็นคนขับรถ ครับ ไป ดูเหมือนเขายังไม่ได้สมุดรหัส งั้นตามต่อไหม ไม่ สายลับหน่วยข่าวกรองยังอยู่ ตามต่อไปจะตกหลุมพรางเอาได้ ขับไปอีกเถอะ ค่ะ หัวหน้ากง หัวหน้าสาขาไม่พบใครค่ะ ได้เดี๋ยวผมมาใหม่ เวลาแบบนี้หายตัวไป คงไม่ได้เกิดเรื่องขึ้นหรอกนะ พรุ่งนี้นายสะกดรอยตามคนนี้ ไปไหนตอนไหน ทำอะไร จดไว้ให้หมด ฉันอิ่มแล้ว เข้าประเด็นเถอะ ประเด็นไหน คุณจะบอกฉันใช่ไหม คุณเดาได้แล้วเหรอ เท่าที่ฉันรู้ หน่วยสอบสวนกลางจะไม่สละชีวิตช่วยคนอื่น ดังนั้นถึงจางเสียงเฉิงช่วยคุณไว้ แต่ก็เปิดโปงคุณด้วย ที่แท้ก็คิดว่าฉันจะคุยเรื่องตัวตนของฉัน เอาอย่างเป็นคนของหน่วยสอบสวนกลางจริงๆ เฉินลี่ฟูยังโมโหเรื่องนี้อยู่มาก คุณน่าจะได้ยินมาบ้าง ถ้าเป็นฉันจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลย ไม่มีหลักฐานก็ต้องยืนกรานให้ถึงที่สุด ห้ามยอมรับว่าท่านหยางอาจเป็นคอมมิวนิสต์เด็ดขาดอ้ายหลายปีนี้แทนที่จะบอกว่าฉันติดตามความศรัทธา งั้นบอกว่า ฉันติดตามหัวหน้าสาขา ฉันเชื่อใจเขาแต่ก็คิดว่าองค์กรที่เขาอุทิศตนให้ต้องน่าเชื่อถือแน่แต่เกิดเรื่องมากมาย ฉันเลยสงสัยว่า ตอนนั้นฉันคิดเรื่องนี้ง่ายเกินไปไหม ฉันอาจเลือกทางผิด ยังไม่สายถ้าคุณคิดได้ หัวหน้า เขามีด้านที่ฉันไม่รู้จัก คนเราน่ะเป็นสัตว์ที่ ซับซ้อนที่สุดในโลก อยากมองคนคนหนึ่งให้ทะลุปลุกโปร่งก็ไม่ง่ายนักหรอก
ก่อนหน้านี้ คุณคิดว่าหัวหน้าสมบูรณ์แบบเกินไป ให้เวลาเขาอีกหน่อยเถอะ รู้ความจริงโดยไม่ทันตั้งตัว เขาจะรับไม่ไหว หัวหน้า คุณยังมีเรื่องในใจอีกใช่ไหม ก่อนที่คุณสื่อไปได้กำชับฉันเป็นพิเศษ เรื่องลิงหานต้องจัดการเงียบๆไม่เอะกระเริก ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อประชาชนขาดความมั่นใจ รวมถึงทหาร มีผลต่อสถานการณ์โดยรวม วางใจได้ ผมจะเตือนคนในของเรา ให้พวกเขารู้ผลได้ผลเสีย ลิงหานคือสายลับญี่ปุ่น ภาพลักษณ์ของผู้บังคับการจะดูแย่ ที่น่ากลัวกว่าคือถ้ามีคนใช้เรื่องนี้เป็นหลักฐานสำคัญ ในการโจมตีจุดอ่อนต่อหน่วยข่าวกรอง ไม่มีใครเอาเรื่องนี้มาล้อเล่นแน่ งั้นก็ดี นี่เราจู อืม นายว่าเรื่องนี้ควรบอกคนนอกยังไงดี ก็อาจจะลำบากหลีเลียงแล้ว คุณว่าพูดแบบนี้ได้ไหม จงฟังกับหมีหลานตัวปลอม หักหลังหลีเลียง ได้ข้อมูลภายในจากหลีเลียงมาเยอะมาก สองคนนี้เป็นคนฉลาดมาก ถึงได้ก่อเรื่องใหญ่โตได้ ส่วนเรื่องลิงหาน เขาถูกสายลับของญี่ปุ่นฆ่าตาย ตอนตรวจสอบเรื่องนี้แบบนี้พอได้ไหม ฉันว่าหลี่เหลียงไม่ลำบาก คนลำบากที่สุดคือนาย หลี่เหลียงเป็นคนที่นายเลื่อนขั้นเอง พอเขาโดนหักหลัง นายจะหนีความผิดฐานบกพร่องในการตรวจสอบไม่ได้ แต่เดิมเรื่องนี้ ผมก็ปัดความรับผิดชอบได้ยาก ผมเป็นรองหัวหน้าสาขา แต่ไม่เคยพบว่าลิงหานมีพิรุษผมมีความรับผิดชอบเป็นหลัก งั้นเรื่องนี้ก็ลำบากแล้ว เรื่องนี้หยุดอยู่แค่ที่หลี่เหลียง ห้ามพูดถึงหลิงหานแม้แต่คำเดียว นายเสียสละยอมเพื่อเรื่องนี้ ฉันจะรายงานกับผู้บังคับการตามความเป็นจริง ผู้บังคับการฉลาดมาก เขาต้องตอบแทนน้ำใจแน่นอน เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วไม่ลำบากหรอก ได้ แจ้งด้วยว่าอีก10 นาทีประชุม ครับ พอสีเวยหัวโทรกลับรายงานสถานการณ์กับสาขาเสร็จ หัวหน้าก็เดาแผนการของหลิงหานได้ แผนแบ่งออกเป็น2 ส่วน ก่อนอื่น เขาทำให้คนคิดว่าหลบหนีล่อให้หัวหน้าส่งกำลังตามจับ ขอแค่เราหลงกล วัดลู่ซานก็จะปลอดภัย เขาก็จะได้สมุดรหัสมาอย่างราบรื่น หัวหน้าใช้แผนซ้อนแผน ลิงหานคิดว่าเราหลงกล ความจริงแล้วภารกิจของผมกับทางสายงานก่อสร้างนั่นเริ่มพร้อมกัน แต่ลิงหานเจ้าเล่ห์เกินไป เป็นไงบ้าง ได้สมุดรหัสมาไหม สมุดรหัสถูกย้ายไปแล้ว ลิงหานคนนี้ทำพลาดน้อยมาก ครั้งนี้เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้บอกว่าพลาดยังเร็วเกินไป ฉันเชื่อว่าเขาต้องเอาสมุดรหัสมาได้แน่ ดูท่าคุณเชื่อใจเขามากกว่าผมอีกเหรอ ฉันเชื่อว่าเขาเป็นคนเก่ง งั้นก็ดี พวกเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว รอข่าวดีจากเขากัน ถึงจะเก่งยังไงก็ไม่ใช่เทพเจ้า ในสถานการณ์แบบนี้เขาต้องให้พวกเราช่วย ช่วยยังไง เจ้าตี้คนสำคัญที่สุดตอนนี้คือวินหงซึนเธอจับตาดูลูกน้องเขาคอยดูท่าทีของพวกเขา พวกเราคาดการณ์แผนขั้นต่อไปของวินหงซึนจากสิ่งนี้ ค่ะ หัวหน้า ผมมีคำถาม ว่ามา ตรงที่ผมวางสมุดรหัส คุณคาดเดาได้ยังไง ถ้าลิงหานรู้จักนายมากพอ เขาก็เดาได้ ตอนนายไปเอารถสมุดรหัสอยู่ที่ตัวนายใช่ไหม เพื่อทำให้ลิงหานสับสน นายก็เลยเล่นลูกไม้ใช่ไหม ใช่ครับ ผมคำนวณเวลาไว้วนอยู่1 รอบ ถึงได้ไปเอารถ เป้าหมาย เพื่อให้หลิงหานเข้าใจผิด ให้เขาตัดบทออกไป ฉันใช้เวลาที่นายถึงบ้านมาเป็นหลักในการคำนวณ
ตั้งแต่ที่นายไปเอารถจนนายกลับมาถึงบ้านราวๆ2 ชั่วโมง ถึงฉันจะไม่เห็น แต่แน่ใจว่านายไปอีกที่ เอาข้อมูลสำคัญพวกนี้มาใช้อ้างอิง ฉันก็กล่าวรัศมีการเคลื่อนไหวของนายได้ จากนั้นฉันก็ค่อยเลือกที่นายจะซ่อนของได้ ก็เลยเดาออก เข้าใจแล้วครับ ตอนนี้พวกเราไม่รู้ว่า ต่อไปหลิงหานจะทำอะไร แต่ก็ห้ามชะล่าใจ นายต้องจำไว้ ศัตรูของนายรู้จักนายดีกว่าตัวนายเสมอ เข้าใจไหม ครับเคยเจ้ผิงคงรู้นานแล้วว่าสมุดรหัสอยู่ในมือหยางจือหมิง ในนี้น่ะ แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้ รอฉันมาเอาไป เป็นกุญแจตู้เซฟที่เก็บสมุดรหัส มีอยู่2 ดอก วินหงเซินหวนเย่หมิง ส่วนที่อยู่ของตู้เซฟมีฉันคนเดียวที่รู้ ถ้าหลิงหานอยากได้สมุด ก็ต้องเล่นงานเรา3 คนพร้อมกัน เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ ทุกคน ฉันยืนยันคำเดิม ฉันจะไม่พูดว่าหลิงหานอันตรายแค่ไหน อีกอย่างเขารู้วิธีการปฏิบัติการของทุกคน ก่อนจับเขาได้ ขอให้ทุกคนตั้งสติให้ดี ครับ เชิญเลยครับทางนี้เลยครับมันทอดเชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับเชิญครับมันทอดเปลือกทอดไหมครับเชิญครับทางนี้เลยครับมันทอดเปลือกทอดทางนี้เลยครับ อุ้มตู้เซฟเล็กๆออกไปเอง ตู้เซฟแบบนี้ต้องใช้กุญแจ2 ดอก ต้องให้กุญแจหวินหงเซินกับหวนเย่หมิงดูแลแน่ นายไม่อยู่โรงพยาบาลดีๆจะหนีออกมาทำไม ก่อนหลิงหานยิงผมเขาพูดเรื่องแปลกๆมาประโยคนึงเขาพูดถึงคนใหญ่คนโตที่ใครแตะไม่ได้ คนใหญ่คนโตที่แต่ต้องไม่ได้ หรือจะเป็นหัวหน้าสาขา เอางี้อย่าพูดทางโทรศัพท์ นายไปเจอฉันตรงที่ทำภารกิจแรก ตกลงไหมเจอกัน ฉันจะไปถึงในอีก 20 นาทีนะบะหมี่จ้าบะหมี่เชิญนั่งเล่นจ้าบะหมี่ เอาหน่อย บะหมี่ ครั จ้า บเปลือกทอดทางนี้เลยครับ เชิญครับ นั่งก่อนนะจ๊ะนั่งก่อ เปลือน กทอดครับ หัวหน้าหลิง ผมทำตามที่คุณบอกแล้ว ขอร้องละปล่อยแม่ผมไปเถอะนะ รอฉันเจอรองหัวหน้าจู แม่นายก็จะปลอดภัย หัวหน้าสายเจ้าห้องทำงานคุณครับ ส่งมา หัวหน้าสุย หลิงหาน คุณแอบติดเครื่องดักฟังในห้องทำงานหวินหงเซิน หัวหน้ารู้ไหม คุณจะทำอะไรกันแน่ คุณมักสงสัยเรื่องที่ไม่ควรสงสัย มันอันตรายมาก ทางที่ดีคุณคิดล่วงหน้าว่า พอหัวหน้ากับหวินหงเซินรู้เรื่องแล้วจะอธิบายยังไง ซื่อสัตย์กับตัวเองไม่เสียคุณธรรม แต่มันทำลายผลประโยชน์ของคนส่วนหนึ่งไป หลิงหานจะทำยังไงต่อนะ เขาต้องเดาได้ว่าที่อยู่ของสมุดรหัสจะเกี่ยวข้องกับฉัน ดังนั้น เขาต้องคิดลงมือกับฉันนะหัวหน้าสุยมีธุระกับผมเหรอ หลิงหานรู้เรื่องนี้แล้ว เมื่อกี้เขาโทรมา คุณไม่ได้พูดอะไรซีซัวในนี้ใช่ไหม เขาโทรมาพูดอะไรบ้าง ก็ขู่ให้กลัว อ๋อ สุดท้าย เขาพูดประโยคนึง พอผมคิดแล้วรู้สึกว่ามันแปลก พูดว่าอะไร ซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่เสียคุณธรรม แต่มันทำลายผลประโยชน์ของคนส่วนหนึ่งไป ซื่อสัตย์กับตัวเองไม่เสียคุณธรรม แต่มันทำลายผลประโยชน์ของคนส่วนหนึ่งไป ผมขอโทษจริงๆ หวังว่าต่อไป คุณจะหาคนรักในอุดมคติได้ ลูกหลานเต็มบ้าน ครอบครัวอบอุ่น ประโยคนี้มีปัญหาเหรอ หัวหน้าสุยทางที่ดีคุณอย่าถามอีก ผมมีเรื่องด่วนต้องทำไปก่อนนะครับ ตามสบายนะ เอ๊ะ
เฮ้ย คุณเคยดูหนังกับมีหลานเหรอ นี่ไม่ใช่เวลาพูดเรื่องนี้ เป้าหมายของหลิงหานคือให้หัวหน้าสวีพูดประโยคนั้นกับผม ประโยคสุดท้ายนั่น ครอบครัวอบอุ่น ถนนเฉิงอิน พวกเขาจะจับเด็ก นี่เป็นแค่กับดัก คนที่เขาจัดการคือพวกเรา คุณดูไม่ออกเลย ๆ คุณอย่าห้ามฉัน ฉันให้พวกเด็กๆมีอันตรายไม่ได้ ไม่ใช่ไม่สนใจ เราต้องคิดว่า เราจะจัดการยังไง รถลาก มัน ครับ ทอ ร ด ถ เผือ ลาก ก ทอด ค ทา รั ง บ นี้เลยครับเชิญครับ เอามาเลย เชิ ค ญ รับ ครับเชิญมันทอดเผือกทอดไหมครับเชิญครั ขอทาง บ ด้วยครับขอทางด้วยครับ หอมๆกรอบๆอร่อยๆเลยครับเชิญครับ รองหัวหน้าจู ถ้าผมไม่ออกไปใน15 นาทีจะมีคนมาหาผม ผมรู้ ดังนั้นพวกเราจะไม่อยู่ที่นี่นาน พวกเราเหรอ วัด 480 แห่ง กลายเป็นเท่าฐาน วาสนาผูกพัน อาพรราชวงศ์จิ้นคงอยู่ เร้นกายในตำนานเทพเซียน 36,000 ฉากก็แค่ฉาก วันมงคลมากมาย แสดงความดีของคนในอดีต พักดีทรยศ แยกดีชั่ว เขียนได้ดี วัด 480 แห่งเป็นเท่าฐาน 36,000 ฉากเป็นแค่ฉาก พูดได้ถูกต้อง เราต่อสู้กันทุกวัน จับคนนี้แล้วจับคนนั้น เหมือนทั้งโลกคือศัตรูของเรา สุดท้ายก็กลายเป็นเท่าฐาน ทุกอย่างเหมือนกัน ถึงคนเลวจะเลวแค่ไหน สุดท้ายก็กลายเป็นเท่าฐาน คุณว่าวันนี้ใครจะถึงจุดจบ เป็นคุณ หรือเป็นผม ตอนคุณฆ่าหลี่เหลียงตายกับมือ รู้สึกยังไง ก็รู้สึกคล้ายตอนนี้ ยิง10 นัด 8 นัดไม่หายแค้น เข้าใจ ยิงแค่10 นัด 8 นัด ไม่หายแค้นหรอก เอางี้คุณเป็นคนญี่ปุ่น ใช่ไหม ผมไม่ใช่คนญี่ปุ่น โอ้ งั้นเหรอ ผมรู้ว่าทำไมคุณหลอกผมมาที่นี่ เพราะผมสืบเจอความลับของคุณ คุณอวดดีมาตลอด คิดว่าตอนนี้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ อีกอย่างแผนของคุณตอนนี้คือโยนความผิดทั้งหมดให้ผม จากนั้นก็ฆ่าผม ด้านหนึ่งตายไปโดยไม่มีหลักฐาน อีกด้านหนึ่งจะไม่มีใครรู้ความลับคุณอีก ใช่ไหม เลิกฝันเถอะ ถึงผมตายไป ผมก็จะมอบมันให้กับคนที่เปิดเผยความลับนี้ได้ ทายสิว่าใคร ถูกต้อง ก็คือหวินหงเซิน ผมเข้าใจครับ หัวหน้า ท่านวางใจได้ ผมจะจัดการอย่างเหมาะสม ครับ ลาก่อนครับ มีอะไร รองหัวหน้าถูกจับไปครับ วินหงเซินล่ะ เออ จะถามว่าเขาอยู่ไหน ไม่ทราบครับ ตอนประชุมฉันพูดไปหลายรอบ ฮะ มีไหวพริบอย่าให้หลิงหานหลอกใช้ แต่ว่านาย ไปช่วยเขาทางอ้อมซะได้ ฮะ นายโง่หรือไงหลิงหานมีตาทิพย์เหรอ
ถึงได้รู้ว่านายแอบติดเครื่องดักฟังในห้องทำงานอินหงเซินเขาหลอกนายอยู่ไม่ใช่เหรอใครให้นายยอมรับ ได้ ยังไม่พูดถึงเรื่องนี้ ถึงนายยอมรับใครให้นายไปหาอินหงเซินนายต้องมาหาฉันสิรู้ไหมผลของการที่นายทำไปคืออะไรฮะฉันจะบอกให้วินหงเซินหวนเย่หมิงถูกหลอกออกไปทั้งคู่กุญแจตู้เซฟอยู่ที่พวกเขาถ้าหลิงหานจับพวกเขาได้เราจะถอนรหัสของปาเกอไม่ได้ ถึงตอนนั้นพวกทหารในสนามรบก็จะเหมือนคนตาบอดหวนเย่หมิงเราหัวหน้าจูวินหงเซินเสียหัวกระทิไปเพราะศัตรูรักษาสมุดรหัสไว้ไม่ได้สาขาหูหนานจะกลายเป็นหน่วยข่าวกรองทางทหารที่ตลกที่สุดนะรอขึ้นศาลทหารด้วยกันเถอะถ้างั้นพวกเราย้ายตู้เซฟดีกว่าไหมครับนายกลัวหลิงหานจะไม่รู้ว่าตู้เซฟอยู่ที่ไหนเหรอออกไปถ้าแผนของหลิงหานเริ่มขึ้นก็จะไม่มีวิธีที่ดีต่อทั้งสองฝ่ายเราหัวหน้าจูวินหงเซินหวนเย่หมิงหวังว่าพวกเขาจะหาวิธีดีรอดจากแผนของหลิงหานได้อย่างน้อยก็ถูกเวลาจนเราหาพวกเขาเจอถ้าไม่ได้ฉันต้องเสียสละส่วนน้อยเพื่อปกป้องผลประโยชน์ส่วนรวมสมุดรหัสจะตกอยู่ในมือหลิงหานไม่ได้ หัวหน้ากง น่าสนิทกับสีเว่ยหัวใช่ไหม สนิทครับมีอะไรจะสั่งแล้วครับ เขาเคยบอกนายไหมว่า วันแรกที่เขามาสาขารองหัวหน้าพาเขาไปทำภารกิจที่ไหน วันแรกที่เขามาสาขาเราหัวหน้าพาเขาไปโรงงิ้วฉางซาเพื่อจับคนทรยศ ลักพาตัวพวกเย่นจือนั้นไม่ยากที่ยากคือจะพาตัวไปยังไง เราตั้งด่านที่ทางแยกสำคัญแล้ว นอกจากลงมือเปิดเผยไม่งั้นการลักพาตัวคนเยอะขนาดนั้นก็เป็นไปไม่ได้ พวกเขาต้องจับเด็กๆไปอย่างเปิดเผยแน่ เด็ก อะไรขึ้นเนี่ยทำไมอ่ะ เหรอ มา เรื่องอะไรเนี่ย ส่งเด็กมาเลย เด็กๆไปไหนนะเป็นอะไรกันหมด เร็วเข้า เยอะเลย เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เรียกมือหน่อย จะช่วยยังไงดีเนี่ย เร็วเข้ามา แน่เลย เป็นห่วงจังสิ เด็กๆน่าสงสารจริง อะไร ๆ มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เด็กน้อย หมดสติกันหมดเลย ขอดูใบรับรอง เชิญครับเชิญเชิญร้อนครับเชิญร้อนครับเชิญครับ เชิญร้านนี้ได้เลยของที่ดีอร่อย ครับ เชิญ ค เล รั ย บ เดี๋ยวก่อน ทอดเปลือกทอดครับเชิญครับ วันนั้นใครอ่ะมีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย เชิญเลยครับ หัวหน้าถังเป็นไปได้ว่าหลิงหานจะลักพาตัวเด็กบ้านเด็กกำพร้าเป้าหมายที่เราต้องตรวจสอบตั้งแต่นี้ไป เปลี่ยนเป็นรถพยาบาล รถส่งสินค้ารถบรรทุก หัวหน้ายังบอกอีกว่า เมื่อพบเป้าหมายให้ยิงปืนแจ้งรอให้พวกเขามาค่อยว่ากัน ได้รู้แล้ว เสียหวง ครับ พาคุณมา ทุกคนไป จอดก่อน หลีกไป เร็วๆหน่อย นี่ พวกเราทำการค้นหาอย่างเข้มงวดมาก
คนที่ใช้การได้มีไม่เยอะ เราแยกกันลงมือต้องขัดขวางได้แน่ข่าวร้ายคือพวกเขามีตัวประกันพวกเราไม่แน่ใจว่าพวกเขาทำอะไรเด็กๆเราเสียเปรียบมาก โอกาสชนะก็น้อยมาก แล้วก็เราสองคนต้องห้ามถูกลิงหารจับไปพร้อมกัน ถ้าถึงขั้นที่จัดการไม่ได้คุณอย่าสนใจผม ต้องให้พวกเด็กๆปลอดภัยและตัวคุณด้วย สกัดรถไว้ มีอะไรกันเหรออย่ายิงกันอีกแล้วหนีแล้วเร็วเข้าหนีเข้าบ้านเร็ว อย่ายิงนะ เขามีระเบิด แรงสะเทือนจากการยิง อาจเกิดการระเบิดได้ คุณตำรวจเมียผมจะคลอดแล้ว ไม่ไหว ขอร้อง แล้ ละ ว ปล่อยพวกเราไปเถอะ ไม่ไหวแล้ว ไป ไปจุดที่ยิงปืน ไป ปล่อยพวกเขาไปผมจะไปกับคุณ คุณเป็นตัวอันตรายเกินไป แลกตัวประกัน อย่างน้อยคุณก็ซื้อเวลาหลบหนีได้นิดหน่อย ถ้าคุณฉลาดพอ ก็ถอนตัวออกมาซะ เงียบนะ คุณชายรอง คนฉลาดอย่างคุณน่าจะรู้นานแล้ว ว่าฉันไม่ได้คิดหนีเอาตัวรอดแน่ ถ้าเด็กพวกนี้ทำให้ฉันได้ในสิ่งที่ต้องการไม่ได้ ฉันจะยิงก่อน คุณก็ไม่ได้เสียเปรียบ ถ้าเราตายกันหมด คนคนนั้นก็ขาดผู้ช่วย ถ้าฉันเป็นคุณคงยิงปืนไปนานแล้ว เรื่องนี้ไม่ว่าจะจบยังไง ผมจะทำให้คนชดใช้ ผมรู้ว่าคุณไม่สนใจชีวิตตัวเอง แต่คุณอู๋เขาเฝ้ารอจะได้กลับญี่ปุ่นไปอยู่พร้อมหน้าภรรยากับลูก แต่พวกคุณก็เหมือนหมาบ้า ที่งับข่าวกรองของปาเกอร์ไม่ปล่อย เพราะแค่ข่าวกรองของเขาสำคัญมาก คุณวางใจได้ ผมจะไม่ปล่อยให้มันตกอยู่ในมือของพวกคุณแน่ กองทัพพวกคุณ ครั้งนี้จะต้องพ่ายแพ้ ความพ่ายแพ้นี้เป็นแค่การเริ่มต้น ขอแค่ผมยังอยู่ ผมว่าก่อกวนพวกคุณโดยไม่สนว่าต้องแลกด้วยอะไร นั่นเป็นเรื่องในอนาคต ฉันไม่อยากยุ่งและยุ่งไม่ได้ด้วย สิ่งที่ฉันต้องทำก็คือเอาเด็กๆมาขู่คุณ ถ้าหากคุณไม่ให้สิ่งที่ฉันต้องการ ถ้างั้น ฉันก็จะพาเด็กๆไปตายด้วย เคยมีคนพูดแบบนี้กับผม แล้วก็ข่มขู่ผมด้วย แต่สุดท้ายก็ตายหมด งั้นเหรอ ไม่อยากรู้เหรอว่าคนในใจคุณตอนนี้ทำอะไรอยู่ ยิงปืนเตือนเป็นรหัสลับของพวกคุณ ฉันเดาว่าเขาเป็นพวกของเรานานแล้ว แต่ว่าทำไมไม่ยิงปืนเตือนนะ อพยพคนปิดล้อมทางแยกนี้ ยิงปืนเตือนในที่ปลอดภัย สมุดรหัสอยู่ไหน ฉันไม่รู้ คุณคงไม่สนใจว่าพวกเขาจะตายไหม ผมไม่อยากเสียเวลากับคุณ ผมนับถึง3 ถ้าคุณไม่บอก มันก็จะระเบิด 1 2
ไม่ต้องร้องเงียบนะ หัวหน้า รีบแจ้งหัวหน้าสาขา ฮะ รีบไปสิ ครับ ไป กุญแจตู้เซฟอยู่กับผม คุณชายรองไม่ทำให้ฉันผิดหวังจริง ปล่อยเด็กๆพวกนี้ซะ ๆ คงไม่เหมาะละมั้ง ฉันยังไม่ได้ลิ้มรสความหวานเลย คุณก็ให้ฉันตอบแทนแล้ว เหมาะสมเหรอ คุณอย่าลืมว่าที่นี่มีแต่คนของผมนะ คุณพาคนมาเยอะยิ่งเป็นภาระ สร้างความลำบากให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัว ยังไงคุณก็เอาเด็กๆพวกนี้ มาขู่ผมไว้อยู่แล้ว งั้นก็ปล่อยเด็กส่วนใหญ่ไปไว้เหลือคนเดียว น่าจะดีกว่านะ ผมจะไม่ให้คุณแจกับคุณ แต่จะมอบให้กับหลิงหาน ไม่ต้องต่อรองแล้ว ถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไข ผมก็จะถอนกำลังซะ ปล่อยเด็กไป หัวหน้าถังอีก 5 นาทีผู้ส่งคนไปตามหา ผมจะทิ้งเยี่ยนจือในจุดที่เหมาะสมจำไว้ ก่อนภารกิจจะจบลง ต้องให้เด็กๆปลอดภัยก่อน ขอร้องล่ะ นายสองคนไปประตูหลังพวกนายตามฉันมา ครับ รถอยู่แต่คนหาย เขาพาตัวเราหัวหน้าไปยังไง หัวหน้าบอกว่าเขามีวิธีปกป้องตัวเอง อีกอย่างเขาที่อยู่กับหลิงหาน รู้ความเคลื่อนไหวได้ตลอด ถ้าเราเริ่มลงมือประสานนอกใน ถ้าแบบนี้มีโอกาสชนะ เข้ามา หัวหน้า ไม่พบร่องรอยหลิงหานกับรองหัวหน้า เหมือนหายตัวไปกลางอากาศเลย ไร้ประโยชน์ ฮัลโหล นายกลับสาขาเดี๋ยวนี้ ห้ามติดต่อใครเด็ดขาดถ้าฉันไม่อนุญาต ไปแจ้งว่าอีก 5 นาทีเข้าประชุม ครับ ฉันหวังว่าทุกคนจะทำภารกิจตัวเองให้สำเร็จ ห้ามมีข้อผิดพลาดเด็ดขาด ถ้าเจอปัญหาต้องรายงานฉันทันที ทุกท่าน สถานการณ์เราตอนนี้ก็เหมือนโดมิโน ถ้าตัวหนึ่งล้มลง ผลที่ตามมาไม่อาจคาดคิด ฉันต้องการอย่างเดียว รักษาสมุดรหัสให้ดี ถ้าเป็นไปได้ พยายามรักษาชีวิตของทั้ง3 คนไว้ ครับ คนเก่งของสาขาหูหนานอยู่นี่หมด คุณว่าถ้าผมฆ่าพวกคุณที่นี่ เท่ากับทำลายสาขาหูหนานในครั้งเดียวไหม นี่นับว่าเคยจิ้งผิง ส่งพวกเขามาให้ผมกับมือ สมุดรหัสอยู่ในตู้เซฟ วินหงเซินมีกุญแจ1 ดอกที่เขา หวนเย่หมิงมีกุญแจอีก1 ดอก ดอกหนึ่งปลอมแน่ ของจริงทั้ง2 ดอก ตู้เซฟแบบนี้ ใช้กุญแจ2 ดอก พูด ตู้เซฟอยู่ที่ไหน ผมจะบอกพวกคุณเหรอ ถ้าคุณยิงเขาหัวหน้าไม่มีทางปล่อยคุณแน่ ถ้าพวกเราไม่ยิง เขาจะปล่อยเราไปเหรอ และตอนนี้ใครปล่อยใคร ก็ยังพูดยาก ยิ่งคนทำผิดน้อย ก็ยิ่งมีทางรอด บางครั้งอารมณ์ชั่ววูบ
จุดจบก็แตกต่าง วินหงเซินนายไม่ต้องพูดกับเขาแล้ว นายแค่จำหน้าที่ในฐานะสายลับก็พอ ผมไม่ได้ลืม ในฐานะสายลับ ผมพร้อมพลีชีพได้ทุกเมื่อ สละชีวิต เพื่อมาตุภูมิ แต่ว่าการมีชีวิตอยู่จะมีโอกาสมากขึ้น ถ้าพวกเขายังไม่ยอมพูด เก็บไว้ก็เป็นภาระ พวกเรามีเวลาไม่มาก ต้องรีบหาสมุดรหัสก่อน ทั้งสามคนไม่รู้จริงๆว่าตู้เซฟอยู่ที่ไหน ที่อยู่ของตู้เซฟ มีแค่เคยจิ้งผิงที่รู้ นานไหมกว่าคุณจะหาเจอ พูดสิทำไมผมต้องไว้ชีวิตคุณ ผมได้กุญแจแล้ว ถ้าคุณไม่รู้ที่อยู่ตู้เซฟ ก็ไม่จำเป็นต้องมีชีวิตอยู่ คุณเดาตำแหน่งที่แน่นอนได้เลย ต่อให้เดายาก ผมก็หาเจอ ผมไม่อยากสงสัยอยู่แล้วว่าคุณเก่งมากพอ แต่คุณไม่อยากรู้ ว่าทำไมผมให้หลิวเชากลับไป หรือให้ไปทำอะไรเหรอ ความสามารถของพวกหลิวเชาทนได้ไม่นาน ให้เบาะแสที่มีค่าไม่ได้ คุณกระตุ้นผม ให้ผมรีบร้อนออกไปหาตู้เซฟ เคอจิ้งผิงต้องส่งคนออกมาแล้ว ถ้าผมไปตอนนี้ก็จะติดกับที่เขาวางไว้ ตั้งแต่พวกเขาถูกจับมาก็ผ่านไปนานแล้ว เคยจิ้งผิงต้องย้ายตู้เซฟไปแล้ว เลิกพูดมาก ลงมือเถอะ ใช่ แล้วตู้เซฟจะอยู่ที่ไหนล่ะ ถ้าพวกเขาไม่ได้ย้ายรอให้คุณไปติดกับเอง งั้นคุณจะเสี่ยงตายไปแย่งสมุดรหัสให้ถูกจับไหมล่ะ ใช่แล้ว ผมลืมไป ตอนเคอจิ้งผิงยังหนุ่มก็เป็นนักเสี่ยงดวง เขาพนันว่า ผมจะต้องไปแย่งสมุดรหัสแน่ ถูกต้อง เวลาของเราทั้งสองฝ่ายต่างมีจำกัดมาก ก็เลยทำได้แค่เป็นนักพนันที่ฉลาด ถ้าแพ้แล้วก็แพ้ทั้งกระดานไม่มีวันฟื้น สิ่งที่หัวหน้าพนันคือ คุณต้องไปแย่งแน่นอน แต่ที่คุณพนันคือ คุณต้องคิดหาวิธีเอาสมุดรหัสมาใช่ไหม ดังนั้นคุณรู้ว่าตู้เซฟอยู่ที่ไหน ผมพอจะเดาออก วินหงเซินหวนเย่หมิง คุณอูแฝงตัวอยู่ที่ฉางซามานาน ถึงเวลา เปิดตัวได้แล้ว หัวหน้า พูดมาสั้น หัวหน้า ผมสืบรู้ตัวตนของลิงหาแล้วครับ ๆฟุจิวาระทาโร่ผู้ช่วยเสนาธิการกองทัพญี่ปุ่นทางจีนตอนเหนือฟุจิวาระทาโร่ ครับ เขาเป็นพ่อแท้ๆของลิงหาน แม่ของลิงหานเคยเป็นสาวใช้ระดับสูงในเขตเช่าเทียนจิน เจ้านายของเธอ เป็นจางเปียวที่ปกครองหูเป่ยและหูหนานยุคชิงที่อาศัยในเขตเช่าเทียนจิน 30 ปีก่อนแม่ของลิงหานก็มีลูก ไม่มีใครรู้ว่าคนที่ทำให้เธอท้องคือใคร ตอนนั้นคนเดาว่าเป็นจางเปียว ตอนแม่ลิงหานคลอดเสียเลือดมากญาติที่ไปโรงพยาบาลไม่ใช่จางเปียว แต่เป็นฟูจิวาระทาโร่ ข้อมูลสำคัญขนาดนี้ อธิบดีใต้ยังสืบไม่เจอ นายเจอได้ยังไง ทั้งหมดนี้ถูกฟูจิวาระทาโร่ปกปิดเอาไว้ หมอและพยาบาลที่เข้าทำคลอด และคนที่เคยเห็นเอกสารพวกนี้ตายหมดแล้ว ช่วงเวลาไม่น่าสงสัย คนอื่นก็เลยไม่มีใครสงสัย แต่เขาคิดไม่ถึงว่า หมอคนนั้นในคืนที่หลิงหานเกิด ถ่ายรูปหนังสือยินยอมการผ่าตัดกับสูติบัตรเอาไว้ และมอบรูปถ่ายนี้ให้ญาติห่างๆเก็บเอาไว้
ญาติห่างๆคนนี้ช่วยเก็บความลับให้เขามา 30 ปี ถึงได้ยอมบอกนาย ลูกชายของเขาป่วยเป็นโรคประหลาด จะรักษาโรคต้องใช้เงินเยอะมาก ผมให้ราคาที่เขาพอใจมากๆ เขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะเก็บความลับนี้เอาไว้ แต่ยังหาคนที่รับช่วงต่อความลับ และรับรองความปลอดภัยของเขาไม่เจอ จอดข้างหน้าหน่อย รถข้างหลังจอดแล้ว ดูท่าเขาจะเดาที่อยู่ของตู้เซฟได้แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ ต้องรบกวนทั้งสองคนช่วยล่อศัตรูให้เราหน่อย ยินดีรับใช้ แต่คุณมีเวลาแค่ 10 นาที พอครบ 10 นาทีผมจะทำตามคำสาบานที่ให้ไว้ ถึงตอนนั้นขึ้นอยู่กับว่าใครโชคดีกว่ากันแล้ว